วิวเขาสวยนะครับที่ดินแปลงนี้ผมยืนอยู่ที่ที่ดิน200ไร่ครับ200ไร่สวยมากๆนะครับอยากจะบอกว่าที่ดินแปลงนี้สิ่งที่สำคัญคือเราได้วิวเขาและเราจะมีตัวลำธารนะครับสายน้ำที่ไหลผ่านที่ดินของเรานะครับยาวไปเนี่ยประมาณเกือบ1กิโลเลยนะครับ200เมตรแล้วเราสามารถที่จะขยายตัวของลำธารหรือสายน้ำที่ไหลมาจากตัวอ่างเก็บน้ำได้นะครับแบบนี้ประมาณ400เมตรแหละครับนี่แบบนี้คือสายน้ำหรือลำธารที่ไหลผ่านที่ดินเราและเรามีถนนรอบที่ดินเลยนะครับตรงนี้เราสามารถขยายใหญ่ได้ครับพี่นะครับขยายใหญ่ออกไปได้นะครับซึ่งจะหาที่ดินที่มีลำธารหรือสายน้ำไหลผ่านแบบนี้เนี่ยหายากมากนะครับแล้วน้ำเนี่ยใสมากนะครับไหลผ่านที่ดินเรานะครับคือ400เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ400-500เมตรด้วยแหละนะครับไหลไปนะครับเราสามารถขยายใหญ่ออกมาอีกได้นะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับและสิ่งสำคัญนะครับผมจะแพลนให้ดูฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้นะครับนี่เราก็จะมองเห็นวิวเขาสวยมากนะครับและวิเศษที่สุดครับวิวนั้นครับพี่ให้สังเกตดีๆนะครับนั่นคือน้ำตกครับน้ำตกที่ไหลมาจากบนภูเขาครับน้ำตกนะครับนั่นน้ำตกนะครับสวยมากๆนะครับเราจะมองเห็นแต่ที่ดินแปลงนี้จะไม่ถึงน้ำตกซึ่งจะมีถนนตัดผ่านอีกนะครับนี่น้ำตกอยู่แปลงนั้นซูมให้ดูวิวนะครับที่ดินแบบนี้หายากมากครับนะครับแล้วเราจะดูนะครับที่ดินแปลงนี้คือ200ไร่200ไร่ครับ200ไร่นะครับ200เท่าไหร่นะครับ205ไร่ครับตัวนี้ครับนี่คือตัวลำธารที่ไหลผ่านเขาเรียกว่าลำธารไหลผ่านที่ดินของเรานะครับก็ผมว่า500เมตรแหละประมาณ500เมตรนะครับสวยมากๆนะครับแล้วมีถนนนะครับไหลผ่านแล้วก็รั้วรอบขอบชิดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือที่ดินนะครับ205ไร่นะครับ205ไร่เรียกว่าถ้าใครมีโอกาสแล้วนะครับมีโอกาสตอนนี้นะครับก็เรียกว่าสมบัติผัดกันชมแหละครับใครที่จะเป็นเจ้าของแปลงนี้นะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับธรรมชาติที่จัดสรรแล้วก็แต่งแต้มขึ้นมาแปลงนี้205ไร่นะครับ205ไร่นะครับแล้วมองเห็นวิวที่แบบนี้นะครับวิวนี้ตัว205ไร่นะครับที่บอกว่าน้ำตกครับวิวน้ำตกครับนี่น้ำตกเราจะเห็นน้ำตกนะครับนี่คือ205ไร่เราจะเห็นน้ำตกอยู่ด้านบนนะครับวิวนี้สวยมากๆนะครับ205ไร่ครับแบบนี้มุมนี้เนื้อที่แบบนี้ในนครนายกนะครับและสายน้ำแบบนี้ต้องแปลงนี้แปลงเดียวนะครับน้ำไม่ท่วมมีโฉนดครับ205ไร่แปลงนี้มีโฉนดครับที่ถมเรียบร้อยนะครับเรียกว่าเราซื้อแล้วนะครับเอาแค่แมคโครหรือเอาต้นไม้ออกแต่จริงต้นไม้มันสวยนะครับเราจัดให้มันสวยๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนี่สวยมากนะครับ205ไร่นี่ครับ200สายน้ำตรงนี้ลำธารตรงนี้นะครับใสมากถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับหรือขยายเราก็ขยายได้นะครับเพราะว่าน้ำตรงนี้จะไหลมาจากอ่างเก็บน้ำด้านบนนะครับแล้วก็ส่งไปที่ให้กับเกษตรกรด้านล่างนะครับของเราจะเป็นต้นน้ำนะครับเป็นต้นน้ำนะครับเราก็ขยายกว้างให้กับเขานะครับก็ในที่ดิน205ไร่นะครับนี่คือตัวของลำธารนะครับที่ไหลผ่านได้ทั้งปีนะครับลำธารเห็นไหมครับลำธารนี้ก็จะยาวออกไปข้างนอกนะครับเรียกว่าทำเลนี่คือสวยมากๆนะครับนี่ลำธารนี่ไหลผ่านนะครับที่ดินแปลงนี้จะมีลำธารนะครับที่ไหลใสๆคลองเล็กๆนะครับที่ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำและก็จะมีลำธารตัวนี้ที่ไหลออกมาอีกนะครับเรียกว่าคลองนะครับนี่สวยมากๆนะครับได้ทั้งปีเลยแล้วก็เห็นไหมครับร่มรื่นสวยงามครับข้างในนี่คือที่ดิน205ไร่นะครับนี่ที่ดิน205ไร่แล้วฝั่งข้างโน้นนะครับนั่นคือน้ำตกครับน้ำตกที่ไหลลงมาจากภูเขาครับน้ำตกนะครับโอ้โหสวยงดงาม
ภูเขางาม น้ำตกสวย เห็นไหมครับ รวยธรรมชาติปราศจากมลพิษนะครับ205 ไร่205 ไร่นะครับโอ้โหครบเครื่องโอ้โหสวยเด็ดนะครับครบเครื่องในที่นี้ก็คือที่ดินนะครับลำธารภูเขาป่านะครับทุ่งนาจะอยู่ท้ายนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมครับลำธารตรงนี้จะไหลผ่านนะครับโอ้โหมีคลองเล็กคลองน้อยคลองใหญ่คือสวยมากๆนะครับนี่เห็นไหมครับแล้วตรงนี้นะครับเรามาตกแต่งกันนิดนึงนะครับสวยๆนะครับลำธารตรงนี้น้ำก็จะไหลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นน้ำซึมที่ไหลมาจากบนภูเขานะครับนี่เห็นไหมครับเราสามารถแต่งที่สวยได้นะครับโอ้โหสวยมากๆ205 ไร่205 ไร่ครับ205 ไร่205 ไร่สวยไหม